กิจกรรมการเวลาที่คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะเล่นไม่เป็นและไม่มีทริคและเสียเปรียบคนอื่นอยู่เสมอเดี๋ยวคลิปนี้เรามาแชร์ทริคการเล่นกิจกรรมการเวลาแบบละเอียดและเห็นผลจะได้ไม่เสียเปรียบคนอื่นนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมการเวลารอบใหม่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราเลยจะแนะนำในรายละเอียดของกิจกรรมนี้เนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้เข้าใจและก็เล่นกิจกรรมโดยไม่เสียเปรียบคนอื่น ส่วนแรกเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเล่นกิจกรรมนี้ยังไม่ต้องไปพึ่งพาในเรื่องการดันด่านหรือรีบดันนะในตรงนี้ในช่วงแรกๆให้คุณผู้ชมไปดูจุดหนึ่งก่อนที่สำคัญนั่นก็คือในการรับนะครับของรางวัลเนี่ยที่เป็นโบนัสบอทตรงนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจแบบลึกๆว่ามันมีผลกับคุณผู้ชมเนี่ยแทบจะ100%เลยนะครับสำหรับในตรงนี้ในการรับเนี่ยพี่คือถ้าเราจะเล่นกิจกรรมนี้แบบจริงจังอะแบบว่าสู้กับโซลต่านได้นะครับหรือทำอันดับได้ดีทั้งที่ค่าพลังเราน้อยเนี่ยมันต้องพึ่งโบนัสบอทอย่างเดียวและโบนัสบอทนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยก็คือเราอาจจะมารับกันวันละครั้ง2ครั้งแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องถ้าคุณจะเล่นแบบเต็มที่คุณจะต้องมารับนะครับโบนัสบอทเนี่ยทุกๆ4ชั่วโมงเพราะในนี้มีเขียนไว้ว่า การที่เราเนี่ยครับจะรับประสิทธิภาพเนี่ยของการผลิตทรัพยากรระดับหนึ่งเนี่ยสะสมอะสูงสุดได้แค่4ชั่วโมงเท่านั้นนั่นหมายความว่ายังไงก็ตามมันจะได้เยอะได้น้อยเนี่ย4ชั่วโมงปุ๊บมารับเลยนะครับพอระยะเวลากล่องตรงเนี้ยมันครบเป็น4ชั่วโมงเรารับเลยแล้วก็ปล่อยมันไว้ใหม่ทุกๆ4ชั่วโมงมารับทุกๆ4ชั่วโมงมารับมันจะคุ้มค่าที่สุด และก็อย่างที่บอกไปถ้าเรารับทรัพยากรนะครับทุกๆ4ชั่วโมงเราได้เป็นทรัพยากรพวกนี้มาเอามาทำอะไรเราเอามาเน้นอัพนะครับมันได้เปรียบตรงจุดนี้เลยคือเราจะเอามาอัพเนี่ยให้เราได้ค่าปกครองสูงๆสำหรับในส่วนของค่าปกครองเนี่ยถ้าเรามีมันสูงได้แล้วเวลาเรามาอัพขั้นแต่ละทีอ่ะมันทำให้เราเล่นการเวลาได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างเนี่ย การอัพแต่ละเลเวลผมอัพนะครับคุณสมบัติขณะนี้อยู่ที่6,800,000นะครับแล้วถ้าผมทำการอัพไป1ขั้นคุณสมบัติหลังอัปเกรดจะกลายเป็น7ล้านกว่านั่นหมายความว่ามันขึ้นมาทีนึงเกือบ200,000 300,000เลยนะครับบอกเลยว่ายิ่งสูงยิ่งมีผลดังนั้นเราก็ต้องคอยรับรางวัลบอทเนี่ยให้ได้ทรัพยากรพวกนี้เอามาอัพนะครับตัวละครเราจะเล่นในกิจกรรมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น และของอื่นๆนะครับต้องอัพอะไรเป็นพิเศษมีทริคหรือไม่ตรงนี้ไม่ได้มีทริคอะไรเราพยายามเน้นอัพไอตัวของที่เราเนี่ยได้เล่นนะครับหรือตัวที่มันตรงสายกับเราเนี่ยให้มันได้ก่อนหรืออัพไปก่อนอย่างเช่นเราเล่นเป็นตัวของธาตุลมนะครับไปอัพธาตุลมให้เต็มก่อนแล้วอัพขั้นไปเลยหรือเราเล่นเป็นธาตุกระดูกเราก็ไปอัพธาตุกระดูกเนี่ยให้เต็มก่อนแล้วหลังจากนั้น เมื่อเราอัพไปเนี่ยมันจะเน้นแค่2ธาตุไม่ได้เพราะว่าถ้าเราอัพไปปุ๊บมันจะมีบอกว่าแผนทั้งหมดจะต้องถึงขั้น4มันถึงจะอัพได้ตรงนี้นะครับเราก็เลยจะทำอะไรเนี่ยก็แทบจะมีผลเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาอัพทั้งหมดถึงเราจะไม่ได้เล่นสายนั้นหรือธาตุนั้นก็ตามดังนั้นตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แค่อย่างที่บอกไปเลยนั่นเองคุณผู้ชมและในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสภาพอากาศสำหรับสภาพอากาศเนี่ยมันจะมีผลหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจกันคือสภาพอากาศเนี่ยมันจะมีเขียนไว้ว่าสมมุติตอนนี้เนี่ยมันเป็นฤดูหนาวนะครับสภาพอากาศคือเมฆมากสำหรับในส่วนของเอฟเฟกต์เมฆมากเมื่อลงฮีโร่แสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียนเนี่ยทั้งหมดต่อสู้โจมตีและป้องกันคู่จะเพิ่ม 50%ตรงนี้ตัวที่มันเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้เราลงไปเล่นไอตัวนั้นๆน่ะมันจะได้โจมตีโบนัสใช่ไหมพี่คือตรงนี้นะครับมันเขียนชัดเจนว่าเมื่อฮีโร่แสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียนทั้งหมดต่อสู้โจมตีและป้องกันจะขึ้นนะครับเพิ่ม 50%หมายความว่าในทีมที่เราลงไปจะต้องเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียนเนี่ย
ทั้งทีมจะเอาตัวอื่นมาใส่ผสมไม่ได้นั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันก็หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไอตัวนั้นๆเนี่ยมันจะได้แบบเต็มๆนะครับก็คือเราลงไปไอตัวไหนที่เป็นแสงเราก็ได้แบบเนี้ยไม่ใช่นะครับคือถ้ามันถึงช่วงของมันแล้วเราอยากจะได้โบนัสตรงนี้เราจะต้องลงทีมที่มันเป็นของมันทั้งหมดอย่างแสงศักดิ์สิทธิ์คริสเตียนสมมุติว่าผมเล่นเป็นทีมกระดูกใช่ไหมในสภาพอากาศมันเหมาะกับทีมอนาโทเวิลด์หรือกระดูกเนี่ยเรานะครับก็จะทำการจัดทีมเนี่ยที่มันเป็นทีมให้มีแต่กระดูกนะครับหมายความว่าตัวอื่นที่เราไม่ใช่กระดูกเนี่ยหรือมันไม่คอมโบกับกระดูกแบบนี้เรานะครับก็ต้องถอดออกไปนะครับซึ่งเราก็จะต้องใส่เป็นกระดูกให้ดูง่ายๆเลยว่าเราใส่ครบหรือยังเนี่ยก็เอามังกรกระดูกลงมานะครับแล้วก็ดูว่าเนี่ยมันได้โบนัสคำรามหรือไม่ถ้ามันได้หมายความว่ามันคือมังกรกระดูกอยู่แล้วนั่นเองเนาะดังนั้นการจัดง่ายๆอย่างถ้าเราเล่นเป็นทีมทรงทีมแสงเนี่ยมันก็จะต้องไฟทั้งหมดนะครับในหมวดของมันเนาะดังนั้นนี่แหละคือการเล่นง่ายๆแต่ว่าของผมเองมันไม่ต้องแบบลงทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ฟิกอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เล่นดาเมจเป็นทีมแสงไงมันอยู่ในช่วงแสงยังไงเนี่ยมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์อยู่ดีผมก็เลยแบบว่าเล่นตามมีทำเกิดไปนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงแสงผมใส่ไอตัวนี้ลงมามันจะได้รับโบนัสอะไรไหมไม่ได้นะครับเพราะมันอยู่ตัวเดียวคุณผู้ชมถึงมันจะเป็นสภาพอากาศที่เหมาะกับมันก็ตามแต่เราไม่ได้ลงทั้งทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับนี่แหละก็คือเหตุผลหนึ่งเลยนะที่คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยสุลต่านมีผลมากกว่าหรือเปล่าจริงๆสุลต่านไม่ได้มีผลมากกว่านะครับแทบจะไม่ได้ต่างกันมากไอ้ที่มันต่างกันคือคนที่เขาฉลาดแล้วเขามารับทุกๆ4ชั่วโมงเขาจะอัพค่าปกครองไปได้ไกลนะครับพอเขาอัพไปได้ไกลปุ๊บการที่เขาเล่นด่านเขาจะไปได้ดีอย่างอันดับเดี๋ยวผมจะสำรวจให้ดูนะว่าเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะดันด่านให้ไกลแล้วแบบว่าไปง่ายๆโดยที่แบบแซงสุลต่านได้มันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับค่าปกครองเนี่ยคือแบบไปไกลมากห่างกันเป็นแสนซึ่งผมไม่ค่อยได้มารับเท่าไหร่นะอันนี้จะพูดตรงๆเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราต้องดูแบบว่าคนที่มีเวลน้อยๆหน่อย14นะครับก็ยังถือว่าเยอะไปเนาะไล่ดูไปเลยนะครับมีเยอะนะนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับคือแบบค่าปกครองไปไกลมากห่างกันเป็นแสนแบบเนี้ยคือเยอะมากนะคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยๆหมายความว่าเขามารับทุกๆ4ชั่วโมงแน่นอนผมรู้เลยว่ายังไงก็ต้องมารับแบบว่าแอคทีฟกับมัน10M นะครับหรือก็คือ10ล้านเห็นไหมค่าปกครองห่างผมไปเยอะมากนะทั้งที่พลังผมเท่าๆกันเด้อแต่เขาน่าจะแอคทีฟอะไรแบบเนี้ยกิจกรรมนี้มันได้เปรียบตรงนี้แหละสำหรับคนที่แบบมาทำการรับเยอะๆมันก็จะเล่นกิจกรรมนี้ได้ง่ายถึงเราจะค่าพลังน้อยถึงเราจะไม่ได้มีพลังจากข้างนอกเยอะเนี่ยเวลามาเล่นกิจกรรมนี้แล้วค่าปกครองเราเยอะนั่นหมายความว่าเราอัพเนี่ยพวกโจมตีอะไรแบบเนี้ยมันคือโบนัสค่าปกครองที่เสริมมามันทำให้เราเล่นกิจกรรมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเห็นไหมค่าพลัง7 ล้านอะไรแบบนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมมันวัดจากที่ค่าพลังไม่ได้มันวัดจากการที่เราขยันมารับไหมผมอยู่464คิดดูดิคือแบบวันหนึ่งผมเข้าแค่ครั้งเดียวผมกล้าพูดเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆไหมผมเองก็แบบว่าไม่ได้แอคทีฟกิจกรรมนี้มากแต่ว่าถ้าแอคทีฟได้ก็ดีนะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยที่เราจะได้รับกันมันเป็นของที่ดีนะครับนี่รางวัลการคืบหน้าอยู่ไหนวะอยู่นี่ดิเนี่ยนะครับก็คือรางวัลความคืบหน้าซึ่งมันได้รับเป็นตัวพวกปีศาจ UR นะครับและไอ้ปีศาจ UR พวกเนี้ยในรอยแยกแห่งการเวลาสะสมผ่านด่านเนี่ย4ด่านนะครับจะได้ HP 2%ทุกๆ4ด่านในรอบที่แล้วมันมาทั้งหมด8ใช่ไหมก็หมายความว่าเขามีเลือดไปแล้วถ้าเขาปลดได้เนี่ยอยู่ที่ทั้งหมดนะครับ4%เลยแล้วอัพเวลไปอีกเนี่ยมันก็ได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ปลดไปแล้วนี่คือแบบตัวแน่นปากนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้เนาะนี่เห็นไหมว่าเก่งมากนะแล้วยิ่งอัพดาวได้ HP เปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงขึ้นนะครับอันนี้คือแบบอยากให้แอคทีฟกันนะครับว่าเนี่ยกิจกรรมนี้เราทำไงถึงจะเล่นง่ายๆเราต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่ไปทำช่วงหลังๆเพราะว่าเรารับตั้งแต่วันแรก
ไปวันช่วงหลังๆตอนมันปลดบทที่8ปุ๊บเราจะได้แข่งขันอันดับไปได้สูงเร็วที่สุดอะไรแบบนี้นี่เองเนาะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้มีอะไรยากมากมายแค่คุณผู้ชมทำความเข้าใจตามที่ผมเนี่ยได้แนะนำไปมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหรือใครที่มีข้อมูลที่ดีกว่านี้นะครับคุณผู้ชมสามารถแชร์ทริคให้เพื่อนๆได้แต่มันจะมีแชร์อะไรอ่ะก็แค่มารับทุกๆ4 ชั่วโมงแล้วก็ค่าปกครองสูงแล้วก็ไปผ่านด่านเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ขั้นตอนแค่นี้ว่ะมันไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วในภารกิจเนี่ยมันก็จะมีภารกิจเสริมพลังลบอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยคนที่พลังเยอะเขาจะได้เปรียบกว่านิดนึงแต่มันก็ไม่ใช่100%เสมอไปเห็นพลัง7 ล้านเมื่อกี้ไหมเขามีค่าปกครองอยู่ที่207,000ผมยังมีค่าปกครองอยู่ที่180,000เห็นไหมล่ะว่าเนี่ยคือความขยันและแตกต่างแน่นอนนะครับถ้าเราขยันต่อเราจะมีพลังน้อยเราก็เล่นด่านพวกนี้ได้ง่ายอยู่ดีนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้หลายๆคนถามพี่ไม่เคยทำหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ว่าผมเคยทำแนะนำไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จำไม่ได้จริงๆดังนั้นคลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำเพราะว่ากิจกรรมนี้มันเพิ่งมานะครับยังมาไม่นานก็ยังแนะนำได้อยู่นั่นเองคุณผู้ชมแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ